ฝึกซ้อมสโนว์บอร์ดคุณลูกชายกำลังจะเป็นอินสตรัคเตอร์แม่รู้แล้วล่ะแม่นั่งมาอย่างเดียวยกนิ้วเราขึ้นแล้วลงน้ำหนักคิวเป็นหลงทำหลงอีกรอบหนึ่งพ่อเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วลงไปหน้าบ้านเลยเว้ยคราวนี้คุณแม่เขาจะทำแบบโปรเฟชชั่นแนลดูดิว่าจะได้เปล่าตายน้อยเลยเหรอ